ต้นมะกรูดก็ลงต้นมะกรูดก็ลงครับต้นมะละกออีกกำลังจะเป็นดอกลมแรงฝนแรงเลยต้นมะกรูดวันก่อนต้นมะละกอวันนี้ต้นมะกรูดโค่นเลยอันนี้รากเขายังไม่เยอะเพราะว่าเอาต้นใหญ่เขามาปลูกโอ้ยกำลังจะออกหัวปีกำลังจะออกเลยดิต้นนี้มีลูกไหมเนี่ยอันนี้หัวปีเพิ่งเกิดอันนี้สุกแล้วอันนั้นก็หักไปอยู่บนหลังคาฝั่งนั้นก็เป็นฝั่งนั้นก็โค่นโอ้ไม่เหลืออะไรกล้วยแต่ว่าหน่อเขาก็งามมากเลยหน่อกล้วยงามมากเลยหน่อก็ขึ้นเยอะอันนี้ก็ลงอีกกล้วยยังไม่แก่เลยอ่อนๆอยู่เลยซูมอัญชันกำลังจะเป็นครับต้นมะเฟืองอีกแล้วไม่ต้องกลัวหรอก